อนุมูลอิสระที่มากเกินไปจะทำให้เซลล์แก่ก่อนวัยวันนี้นางจะมาพูดถึงสารต้านอนุมูลอิสระในกลุ่มฟลาวโนอยด์ที่ช่วยต่อสู้กับภาวะความไม่สมดุลของอนุมูลอิสระที่ทำให้เราแก่เซลล์ไม่สวยกันสารฟลาวโนอยด์เป็นสารพืชเคมีที่ใหญ่ที่สุดในกลุ่มโพลีฟีนอลเราจะพบในพืชผักธัญพืชและผลไม้ที่มีสีน้ำเงินเข้มสีดำฟลาวโนอยด์ในผักผลไม้มีมากกว่า 8,000 ชนิดเลยนะคะถ้าจะพูดทุกตัวคงจะคุยกันไม่หมดนางเลยขอพูดถึงสารต้านอนุมูลอิสระโพลีฟีนอล2ชนิดที่ดังมากตอนนี้ก็คือควอซิตินและเทอโรสติลบีนไม่คุ้นหูเลยใช่ไหมล่ะคะแต่นางอยากให้ทุกคนจำชื่อนี้ไว้ให้ดีเหมือนกันค่ะเทอโรสติลบีนเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ใหม่มากๆที่ช่วยต้านความเสื่อมของร่างกายลดการอักเสบเพราะการอักเสบเป็นสาเหตุของโรคต่างๆเมื่อมันช่วยต้านความเสื่อมมันทำให้เราอ่อนวัยช่วยให้เราเป็นหนุ่มเป็นสาวขึ้นและตัวนี้จะช่วยให้เรามีลูกได้ง่ายขึ้นด้วยที่นางต้องเอาตัวนี้มาพูดนะคะเพราะนางได้อ่านบทความของดร.ลีโอนาร์ด กาลันเต้ซึ่งในบทความนั้นนะคะดร.เนี่ยได้เล่าถึงผลลัพธ์ของการทาน NMN คู่กับเทอโรสติลบีนเพื่อเพิ่มระดับ NAD+ รายละเอียดนางได้พูดไปแล้วใครยังไม่ได้ฟังคลิปก็ลองไปฟังก่อนหน้านี้นะคะนางขอไม่พูดซ้ำนะคะสารเทอโรสติลบีนเป็นสารต้านอนุมูลอิสระในกลุ่มสติลบินอยด์ที่พืชผลิตขึ้นมาเพื่อป้องกันตัวเองจากการได้รับเชื้อไวรัสแบคทีเรียเชื้อราและแสงแดดที่มากเกินไปเทอโรสติลบีนจะพบมากที่สุดในบลูเบอร์รี่แต่ถ้าถามว่าผลไม้อะไรที่มีสารต้านอนุมูลอิสระหลายคนอาจจะนึกถึงองุ่นแดงมากกว่าบลูเบอร์รี่ใช่ไหมล่ะคะสารต้านอนุมูลอิสระในองุ่นแดงที่มีชื่อว่าเลสเวอราทอลนางว่าหลายคนนะคะคงจะคุ้นหูกันดีและเชื่อว่าหลายคนคงจะซื้อมากินด้วยการค้นพบเลสเวอราทอลในปี 2016 ถือว่ายิ่งใหญ่มากสำหรับศาสตร์ชะลอวัยใครที่อยากกินก็ต้องสู้ราคากันหน่อยตอนนั้นนะคะเขาค้นพบว่าเลสเวอราทอลสามารถยืดอายุของหนูทดลองได้และหนูทดลองที่กินเลสเวอราทอลเขาพบว่าหนูพวกนั้นนะจะมีฟอริเคิลที่มีขนาดใหญ่กว่าหนูทดลองในวัยเดียวกันที่ไม่ได้กินเลสเวอราทอลที่สำคัญรังไข่ของหนูแก่ที่กินเลสเวอราทอลกลับมามีคุณภาพเหมือนกับรังไข่ของหนูที่อายุน้อยได้เยี่ยมไปเลยใช่ไหมล่ะคะนั่นแสดงว่าเลสเวอราทอลมีความสามารถในการช่วยชะลอกระบวนการชราฟื้นฟูรังไข่และรักษาคุณภาพของเซลล์ไข่ได้เมื่อเห็นงานวิจัยนี้ใครที่ไม่อยากแก่ใครที่อยากฟื้นฟูเซลล์ก็ต้องหาเลสเวอราทอลมากินกันล่ะแต่ถ้าใครคิดว่าจะดื่มไวน์แดงแทนนางบอกไว้ก่อนเลยนะคะว่าเราต้องกินไวน์แดงเป็นพันกว่าขวดต่อวันเลยนะคะถึงจะได้ปริมาณเท่ากับเลสเวอราทอล500 มิลลิกรัมและในปัจจุบันนี้ดาวลูกดวงใหม่ที่เจ๋งกว่าเลสเวอราทอลที่นักวิจัยต่างตั้งความหวังเอาไว้นั่นก็คือเทอโรสติลบีนจริงๆแล้วทั้งเทอโรสติลบีนและเลสเวอราทอลเป็นสติลบีนโพลีฟีนอลเหมือนกันนะคะแต่เทอโรสติลบีนน่ะมีโครงสร้างหรือโมเลกุลที่แตกต่างจากเลสเวอราทอลเพียงเล็กน้อยเท่านั้นตรงที่โครงสร้างของเลสเวอราทอลประกอบไปด้วยไฮดรอกซิน3 กลุ่มในขณะที่เทอโรสติลบีนมีไฮดรอกซินแค่กลุ่มหนึ่งและก็มีเมทอกซี2 กลุ่มไฮดรอกซินที่น้อยลงและโครงสร้างโมเลกุลที่แตกต่างกันเล็กน้อยของเทอโรสติลบีนนี้ช่วยให้เทอโรสติลบีนสามารถข้ามผ่านเยื่อหุ้มเซลล์ได้ง่ายขึ้นและอยู่ในร่างกายได้นานขึ้นความแตกต่างเพียงเล็กน้อยของโครงสร้างนี้แหละค่ะที่ทำให้เทอโรสติลบีนสามารถดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้ถึง 80% เชียวนะดีกว่าเลสเวอราทอลที่สามารถดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้เพียงแค่ 20% นั่นหมายความว่าร่างกายสามารถใช้เทอโรสติลบีนได้ดีกว่าและเทอโรสติลบีนยังสามารถข้ามผ่าน blood brain barrier หรือแนวกั้นเลือดและสมองได้อย่างรวดเร็วและคงอยู่ใน
ร่างกายได้ยาวนานกว่าเลสเวอร์ทอลเพราะเทอโรสติลบีนอยู่ในร่างกายได้105นาทีในขณะที่เลสเวอร์ทอลอยู่ในร่างกายได้แค่เพียง12นาทีเท่านั้นที่ดีงามอีกอย่างคือเทอโรสติลบีนจะถูกดูดซึมผ่านเยื่อบุกระเพาะอาหารและเยื่อหุ้มเซลล์ได้ง่ายกว่าเลสเวอร์ทอลด้วยแต่ไม่ใช่ว่าเราทานเทอโรสติลบีนแล้วเราไม่ต้องทานเลสเวอร์ทอลนะคะถึงแม้ว่าเทอโรสติลบีนจะดีกว่าแต่สาร2ตัวนี้ถ้าเรามาทานร่วมกันแล้วมันจะช่วยเสริมฤทธิ์กันและกันก็ยิ่งดีเข้าไปใหญ่เลยอะค่ะเข้าใจตามนี้นะคะเทอโรสติลบีนสามารถปกป้องเซลล์เม็ดเลือดแดงจากแบคทีเรียปรสิตรวมถึงยาบางชนิดที่ทำลายเม็ดเลือดแดงได้ด้วยนะคะเมื่อเทอโรสติลบีนทำงานร่วมกันกับเลสเวอร์ทอล2ตัวนี้จะทำหน้าที่ปกป้องเซลล์เม็ดเลือดแดงของเราจากภาวะความไม่สมดุลของการเกิดอนุมูลอิสระได้อย่างดีเลยล่ะค่ะประโยชน์ของเทอโรสติลบีนนะคะมีมากจริงๆค่ะมันมีความสำคัญกับการช่วยเรื่องสุขภาพองค์รวมเรื่องหัวใจและหลอดเลือดตับการดูแลระดับน้ำตาลกลูโคสรวมไปถึงเรื่องกระบวนการทางสมองที่สำคัญในส่วนความคิดและความเข้าใจซึ่งช่วยเหลือในเรื่องการรับรู้การจดจำค่ะเมื่อเรากินเทอโรสติลบีนเข้าไปมันเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ไปช่วยเพิ่มระดับของสารต้านอนุมูลอิสระตัวสำคัญอีกตัวก็คือกลูตาไทโอนทำให้ระบบการล้างพิษการเกิดออกซิเดชันในไมโตคอนเดรียลดลงได้ด้วยถ้าเรามีระดับน้ำตาลในเลือดสูงมันอาจส่งผลให้ความจำเราไม่ดีเมื่อกี้เราจะทำอะไรนะแล้วแว่นตาเราอยู่ไหนลืมแล้วลืมอีกมันเป็นสัญญาณอันตรายที่อาจจะส่งผลถึงขั้นโรคอัลไซเมอร์ได้เลยนะคะนอกจากนี้นักวิทยาศาสตร์ยังค้นพบว่าเทอโรสติลบีนมีส่วนในการเพิ่มระดับของ growth factor 1 และโดพามีนในสมองซึ่งสาร2ตัวนี้จะช่วยลดโอกาสเสี่ยงของการเป็นโรคอัลไซเมอร์ได้เจ้า growth factor 1 เนี่ยเป็นสารสำคัญในการสร้างความทรงจำระยะยาวของเราส่วนโดพามีนเป็นสารสำคัญในสมองของเราที่ช่วยในการเรียนรู้และการจดจำถ้าเรามีสาร2ตัวนี้เพียงพอก็จะทำให้สมองของเราสามารถเรียนรู้ได้รวดเร็วและจดจำสิ่งต่างๆได้อย่างดีแถมช่วยฟื้นฟูประสาทและความจำของเราลดการเกิดออกซิเดชันและการอักเสบที่ทำให้เซลล์สมองเกิดความเครียดซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญของโรคอัลไซเมอร์และสาเหตุที่ทำให้ความสามารถในการรับรู้เข้าใจลดลงดังนั้นคนที่กลัวว่าจะเป็นอัลไซเมอร์คนที่หลงลืมอ่านหนังสือไม่ค่อยจำแนะนำให้ลองกินตัวนี้ดูนะคะนอกจากนี้เทอโรสติลบีนยังสามารถช่วยซ่อมแซม DNA ของเราทำให้เราดูเด็กลงและมีอายุที่ยืนขึ้นเขาได้มีการทดลองกับอาสาสมัครกลุ่มหนึ่งโดยให้ทานสารเทอโรสติลบีนผลของการทดลองพบว่า DNA ของอาสาสมัครได้รับความเสียหายจากออกซิเดชันลดลงถึง 18% และความเสียหายของ DNA ที่เกิดจากการรับแสงแดดก็ลดลงเช่นกันนั่นหมายความว่าเทอโรสติลบีนช่วยป้องกัน DNA ของเราให้ถูกทำร้ายน้อยลงและช่วยซ่อมแซม DNA ให้ดีขึ้นได้ผลลัพธ์คือร่างกายของเราก็จะแข็งแรงขึ้นมีเรี่ยวมีแรงมากขึ้นตามไปด้วยคราวนี้ประโยคที่ว่าอายุเป็นเพียงตัวเลขอาจจะเป็นจริงได้แล้วล่ะค่ะเทอโรสติลบีนนะคะช่วยเพิ่มความแข็งแรงของ NK เซลล์หรือ Natural Killer Cell หรือภาษาไทยเราเรียกเขาว่าเซลล์พิทักษ์เซลล์ NK เซลล์เป็นเซลล์เม็ดเลือดขาวของร่างกายที่มีคุณสมบัติในการทำลายเซลล์มะเร็งโดยมันมีสัดส่วนเพียงแค่ 1% ของเม็ดเลือดขาวในร่างกายของเรา NK เซลล์มีคุณสมบัติสามารถแยกแยะและมุ่งสู่เป้าหมายเพื่อกำจัดและทำลายเซลล์มะเร็งเชื้อโรครวมไปถึงไวรัสต่างๆซึ่งเป็นสิ่งแปลกปลอมที่เข้ามาในร่างกายของเราได้อย่างรวดเร็วตรงจุดและมีประสิทธิภาพและมีคุณสมบัติพิเศษที่โดดเด่นกว่าเม็ดเลือดขาวทั่วไปคือมันสามารถฆ่าเซลล์มะเร็งได้ดีกว่าถึงเกือบ100เท่า NK เซลล์เป็นส่วนประกอบของระบบภูมิคุ้มกันที่มีมาตั้งแต่เราเกิดเลยนะมันผลิตออกมาจากไขกระดูกนะคะ NK เซลล์มีหน้าที่ช่วยทำลายเซลล์ที่ผิดปกติในร่างกายเราเช่นเซลล์ที่ติดเชื้อไวรัสเซลล์เริ่มต้นที่ก่อให้เกิดมะเร็ง NK เซลล์เป็นเซลล์ชนิดเดียวเท่านั้นที่จะสามารถจดจำและจู่โจมเซลล์มะเร็งต่างๆได้ซึ่งจะช่วยยับยั้งการโตขึ้นของเซลล์มะเร็งและป้องกัน
การกลับมาเป็นซ้ำใหม่เมื่อ NK เซลล์ของเราแข็งแรงนั่นหมายความว่าร่างกายเราก็จะมีด่านปราการป้องกันที่แข็งแกร่งที่ช่วยปกป้องเราจากโรคภัยไข้เจ็บระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายก็จะดีสุขภาพของเราก็จะดีขึ้นตามไปด้วยสำหรับคนที่อยากมีลูก NK เซลล์นี่สำคัญนะเพราะ NK เซลล์มันอยู่ในเลือดของเราและในมดลูกของเราด้วยมันเป็นสาเหตุหนึ่งที่เราท้องยากและแท้งง่ายที่เราอาจจะนึกไม่ถึงเลยก็ได้นะคะนี่อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ไข่ของเราไม่มีคุณภาพผสมแล้วตัวอ่อนคุณภาพไม่ดีแบ่งตัวช้าหรือไม่แบ่งตัวฮอร์โมนที่ช่วยในการตั้งครรภ์ของเราที่สำคัญก็คือเอสตาดิโอโปรเจสเตอโรน HCG ฮอร์โมนพวกนี้ถ้าไม่พอหรือฮอร์โมนลดลงจะทำให้ผนังมดลูกนะคะไม่หนาพอสำหรับการฝังตัวของตัวอ่อนเกิดภาวะ luteal phase defectที่จะเกิดขึ้นในช่วงหลังไข่ตกร่างกายไม่สามารถผลิตโปรเจสเตอโรนได้เพียงพอในช่วงระยะหลังไข่ตกนั้นเราจะสังเกตว่ารอบหลังไข่ตกของเรานะคะจะสั้นเมื่อร่างกายมีโปรเจสเตอโรนระดับต่ำหรือคอปัสลูเทียมไม่สามารถผลิตโปรเจสเตอโรนได้เพียงพอที่จะทำให้การตั้งครรภ์ดำเนินไปได้อย่างราบรื่นผนังมดลูกที่ช่วยในการฝังตัวของตัวอ่อนก็จะค่อยๆสลายตัวไปและถูกขับออกมาเป็นประจำเดือนจบข่าวค่ะไม่ท้องค่ะเรามาพูดเรื่องเทอโรสติลบินกันต่อนะคะก่อนหน้านี้ที่นางบอกว่าเทอโรสติลบินมันสามารถช่วยทำลายเซลล์เริ่มต้นที่ก่อให้เกิดมะเร็งได้ใช่ไหมล่ะคะปัจจุบันมีงานวิจัยหลายชิ้นที่พบว่าสารเทอโรสติลบินมีประสิทธิภาพในการลดการเกิดมะเร็งหลายชนิดไม่ว่าจะเป็นมะเร็งเต้านมมะเร็งลำไส้ใหญ่หลอดอาหารตับอ่อนต่อมลูกหมากกระเพาะอาหารในระดับที่แตกต่างกันนะคะนอกจากนี้เทอโรสติลบินยังสามารถยับยั้งจุลชีพที่ก่อให้เกิดโรคได้2ชนิดก็คือไวรัสตับอักเสบซีและแคนดิดาแอลบิแคนมันเป็นเชื้อราที่สามารถเจริญเติบโตได้บนพื้นผิวและสารคัดหลั่งของร่างกายพวกเหงื่อน้ำมูกน้ำลายมูกปากมดลูกก็ใช่นะคะเชื้อราตัวนี้นี่แหละที่ทำให้ช่องคลอดของเราอักเสบยิ่งไปกว่านั้นแคนดิดาแอลบิแคนเนี่ยค่ะสำคัญนะคะตัวนี้จำไว้เพราะมันเป็นตัวที่ทำให้ระดับของ NAD+ ในร่างกายของเราเนี่ยลดลงด้วยอธิบายแล้วนะคะ NAD+ เป็นสารที่จำเป็นต่อร่างกายมันทำหน้าที่ควบคุมการทำงานของเซอร์ทูอินรวมไปถึงการเผาผลาญระดับพลังงานโดยทั่วไปในร่างกายเรานี่แหละถ้าเรามี NAD+ ในร่างกายน้อยลงร่างกายเราก็แก่นางได้อธิบายเรื่อง NAD+ ไว้อย่างละเอียดในคลิป NMN ลองไปฟังดูนะคะจะเข้าใจมากขึ้นค่ะนอกจากนี้นะคะเทอโรสติลบินยังสามารถช่วยให้ระบบไหลเวียนเลือดทำงานได้ดีขึ้นช่วยลดไขมันลดคอเลสเตอรอลที่เป็นสาเหตุให้เกิดโรคเบาหวานและหลอดเลือดอุดตันได้โดยเทอโรสติลบินจะไปลดความไม่สมดุลจากการเกิดอนุมูลอิสระทำให้การตายของเซลล์บุผนังหลอดเลือดที่อยู่ในระบบไหลเวียนเลือดลดน้อยลงมีงานวิจัยอาสาสมัครที่มีระดับคอเลสเตอรอลที่สูงจำนวน80 คนนะคะให้กินเทอโรสติลบิน125 มิลลิกรัมวันละ2 ครั้งเขาพบว่าความดันโลหิตของอาสาสมัครลดลงอย่างมีนัยสำคัญค่ะและน้ำหนักตัวของอาสาสมัครก็ลดลงเล็กน้อยด้วยเขาก็เลยสรุปว่าเทอโรสติลบินมีส่วนช่วยลดไขมันเลวหรือไตรกลีเซอไรด์ได้ปัญหาคอเลสเตอรอลเนี่ยเป็นปัญหาที่มักจะมาพร้อมกับระดับน้ำตาลในเลือดที่สูงด้วยการทำงานของระบบไหลเวียนเลือดของร่างกายก็ไม่มีประสิทธิภาพอาจทำให้เป็นโรคภาวะสมองเสื่อมโรคตับแต่ถ้าเรามีระบบไหลเวียนเลือดที่ดีสามารถทำงานได้อย่างปกติไม่มีไขมันอุดตันร่างกายเราได้รับออกซิเจนอย่างเพียงพอเราก็จะรู้สึกถึงความกระปรี้กระเป๋ารู้สึกสดชื่นกระฉับกระเฉงอ่อนกว่าวัยหลอดเลือดนี่สำคัญนะคะอย่ามองข้ามเรื่องนี้เมื่อหลอดเลือดของเราแข็งแรงร่างกายของเราก็จะแข็งแรงและแก่ช้าลงอันนี้ไปฟังคลิปที่นางอธิบายไว้ใน NMN ว่าถ้าหลอดเลือดของเราแข็งแรงขึ้นแล้วทำไมเราถึงแข็งแรงและแก่ช้า
นะคะ นอกจากช่วยลดไขมันในเลือดแล้วได้มีการศึกษาพบว่าเทอโรสติลบีนยังช่วยลดน้ำตาลในเลือดช่วยป้องกันโรคเบาหวานโดยเขาให้กินเทอโรสติลบีน20 มิลลิกรัมต่อน้ำหนักอาสาสมัคร1 กิโลกรัมในการศึกษาในสัตว์พบว่าระดับน้ำตาลในเลือดลดลง 42% และน้ำหนักลดลง 20% ข้อมูลนี้น่าสนใจมากเลยเขาบอกว่าเทอโรสติลบีนเปรียบเหมือนกับเรากินยาเม็ดฟอร์มินโดยมันช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดด้วยการลดภาวะเครียดที่เกิดจากออกซิเดชันภาวะเครียดที่เกิดจากออกซิเดชันก็คือการที่อนุมูลอิสระเข้าไปทำลายระบบต่างๆภายในเซลล์ของสิ่งที่มีชีวิตเช่นรวมตัวกับสารพันธุกรรมคือ DNA ทำให้โมเลกุลของ DNA เปลี่ยนแปลงไปเมื่อเทอโรสติลบีนมีความสามารถในการปรับปรุงความไวต่ออินซูลินและลดระดับน้ำตาลในเลือดด้วยการควบคุมระบบเผาผลาญในร่างกายเรามันจึงช่วยลดโอกาสในการเกิดโรคเบาหวานได้และมันก็ยังช่วยคนที่อยากมีลูกอย่างเราด้วยหมอบางคนนะคะเราไปปรึกษาเรื่องมีบุตรยากจะให้เราทานเม็ดฟอร์มินด้วยใช่ไหมยานี้เป็นยาที่ใช้ในกลุ่มผู้ป่วยเบาหวานเพื่อลดระดับอินซูลินและยาตัวนี้ยังช่วยให้คนที่เป็น PCOS หรือโรคถุงน้ำในรังไข่ประจำเดือนมาปกติตั้งครรภ์ได้ง่ายขึ้นเพราะคนที่มีอาการถุงน้ำในรังไข่หรือ PCOS จะมีปัญหาเรื่องการตกไข่เนื่องจากรังไข่ทำงานผิดปกติไข่ไม่ค่อยตกและไม่ค่อยมีประจำเดือนแต่การทานเม็ดฟอร์มินเนี่ยสามารถทำให้ไข่ตกดีขึ้นและช่วยในการรักษาภาวะมีบุตรยากได้ด้วยนะนอกจากเทอโรสติลบีนจะทำงานคล้ายกับเม็ดฟอร์มินแล้วเทอโรสติลบีนยังออกฤทธิ์คล้ายกับโคลฟิเบรตที่ช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลและไตรกลีเซอไรด์ทามอกซิเฟนที่ช่วยในการรักษามะเร็งเต้านมบางชนิดและโฟฟอกสูตรเคมีบำบัดสำหรับการรักษามะเร็งลำไส้ใหญ่และทวารหนักถึงแม้ว่าในตอนนี้งานวิจัยเกี่ยวกับเทอโรสติลบีนยังมีไม่มากนะแต่ข้อมูลเท่าที่มีอยู่ตอนนี้ก็ทำให้นางรู้ว่าเทอโรสติลบีนมีประสิทธิภาพและเห็นผลมากกว่าเลสเวอราทอลและในอนาคตสารตัวนี้น่าจะถูกผลิตออกมาเป็นอาหารเสริมมากมายเลยค่ะทั้ง NMN และเทอโรสติลบีน2 ตัวนี้เป็นสูตรใหม่ในการช่วยให้เราย้อนวัยและช่วยบำรุงไข่เป็นการศึกษาใหม่จริงๆนะคะทำให้ข้อมูลการศึกษายังมีไม่มากนักแต่ผลการทดลองของ NMN และเทอโรสติลบีนมันน่าทึ่งมากนะหากใครที่หมดหวังกับการมีลูกนางอยากแนะนำให้ลองทานตัวนี้ดูถ้าเรามีงบไม่มากนะคะนางแนะนำให้กินเทอโรสติลบีนก่อนแต่ถ้าเรามีกำลังหน่อยนะคะก็กิน NMN คู่กับเทอโรสติลบีน2 ตัวนะคะคู่กันก็จะเห็นผลไวขึ้นเราแก่ลงไปทุกวันนะคะอย่ารอช้าในการดูแลตัวเองนะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะบาย